ช่วงปลายปีแบบนี้หลายคนก็อยากจะไปเที่ยวกันวันนี้เราก็เอาอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวมาแนะนำกันเพราะว่าเรื่องของการไปเที่ยวเมืองเหนือแล้วไปชมทะเลหมอกเนี่ยมันสวยจริงๆคุณผู้ชมวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปจุดชมวิวซุยถังจังหวัดเชียงใหม่นะคะไปกันที่มุมนี้เลยคุณผู้ชมสวยงามมากเหมือนภาพวาดเลยอ่ะจริงๆค่ะเหมือนภาพในแบบภาพในกรอบรูปที่เราจะเคยเห็นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเป็นจุดชมวิวที่มีชื่อเรียกเต็มๆนะคะว่าจุดชมวิวฐานปฏิบัติการซุยถังค่ะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่อยู่บนดอยอ่างขางสามารถชมทะเลหมอกได้อย่างสวยงามเนี่ยคุณดูสิคุณเหมือนสายไหมเลยนะหมอกแบบฟุ้งเป็นเมฆนะโอ้โหงดงามจริงๆต้องดีนะใช่ครับใช่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ต้องขอแนะนำในช่วงนี้เลยเพราะว่าจุดชมวิวแห่งนี้เนี่ยนะคะเขาเรียกกันว่าสายลำธารแห่งสายหมอกเพราะอยู่ในแอ่งที่รายล้อมไปด้วยหุบเขามองไปเนี่ยเหมือนสายน้ำที่ไหลคดเคี้ยวไปตามหุบเขาสวยงามจริงๆแล้วก็จะเกิดขึ้นแบบนี้ทุกวันเพราะว่าจุดนี้เป็นป่าต้นน้ำของหมู่บ้านแต่ทะเลหมอกสวยๆนี้นะคะจะเกิดขึ้นเวลาตั้งแต่เที่ยงคืนไปจนถึงเวลาประมาณ 10 โมงเช้าของทุกวันและจะสวยมากที่สุดในช่วงเวลาปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ถ้านับเป็นช่วงเดือนก็คือตุลาคมถึงมีนาคมล่ะค่ะคุณผู้ชมมีคนเขาเคยไปแล้วเขาแนะนำว่าสัก 7 โมงถึง 9 โมงเนี่ยกำลังสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่นี่นะคะยังมีบริการกางเต็นท์ด้วยโดยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยพระห่มปกก็จะดูแลให้คำแนะนำอำนวยความสะดวกให้ห้องน้ำร้านอาหารต่างๆก็คอยบริการนักท่องเที่ยวคุณผู้ชมที่อยากไปเที่ยวชมลำธารแห่งสายหมอกนี้นะคะอย่าลืมปักหมุดกันเลยจุดชมวิวซุยถังบ้านซุยถังอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะคะอยู่จากสถานีเกษตรดอยหลวงอ่างขางไปทางหมู่บ้านอรุโนไทยประมาณ11 กิโลเมตรใครอยู่โซนนั้นหรือว่าเดินทางไปบ่อยๆก็น่าจะนึกภาพออกค่ะผมว่าได้ไปเที่ยวที่นี่แล้วเผลอๆได้พวกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรมาโอ้โหที่เป็นพืชผักเมืองหนาวอ่ะของสดจากไร่เลยกลับมานะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับไปดูบรรยากาศสวยๆแบบนี้เจอทะเลหมอกโดดลงไปเลยไม่ต้องโดดค่ะคุณไม่ใช่ทะเลโดดไม่ได้ถ่ายรูปเขาจะมีจุดที่กั้นไว้ให้ถ่ายรูปได้แค่บริเวณนั้นต้องระวังแล้วก็เชื่อฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่